แล้ววันนี้28คนแรกของเรามีใครน่าสนใจบ้างคะน้องวีครับตัวน้อยเนี่ยนะตัวน้อยๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะแหละครับครับวีเขาจะทำเมนูที่ชื่อว่า Salmon in the Forest โอ้โหเขาใช้เทคนิคเหมือนผู้ใหญ่เลย คือเขาจะใช้ซูวีทยังไม่พอยังใส่น้ำมันมะกอกลงไปก็ถึงจะปิดถุงเพราะนั้นกลายเป็นว่าไปทั้งกงฟรีในน้ำมันแล้วก็เข้าไปอยู่ในเครื่องซูวีทด้วยใครสอนเนี่ยดูแค่นี้ทำได้ไงไม่รู้อ่ะผู้ใหญ่อายเลยนะสวัสดีครับเด็กชายวีระวินเลิศวรรณพงศ์ครับอายุ9ปีครับวันนี้ผมจะทำเมนูแซลมอนกงฟรีครับเราปลาแซลมอนไปกงฟรีแต่ใช้เครื่องซูวีครับพ่อแม่ตั้งใจฝึกซ้อมผมมาอย่างดีครับผมจะทำเมนูนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจให้ได้ครับหลังจากที่คณะกรรมการได้ชิมอาหารของน้องๆทั้ง28คนเรียบร้อยแล้วซึ่งในรอบนี้มีอาหารถึง4จานด้วยกันที่ทำออกมาได้โดดเด่นและน่าสนใจต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็น4จานที่ทำออกมาได้ดีที่สุดอาหารหลายจานนะคะมีความโดดเด่นและน่าสนใจในรอบนี้มีอาหารถึง4จานที่คณะกรรมการชอบมากๆจานที่ดีที่สุดจานที่2นะคะเป็นของผมมั่นใจ 99% ครับว่าผมจะได้เป็นจานดีที่สุดครับน้องวีค่ะผมอยากบอกพ่อกับแม่ว่าผมก็ภูมิใจในตัวเองครับน้องวีครับเมื่อกี้น้องวีไหว้อะไรอยู่ครับสวดมนต์ครับทำไมมาสวดตอนนี้อ่ะครับขอให้ผมได้เป็นจานที่ดีที่สุดครับโอ้ได้ผลไหมครับได้ครับจานนี้เนี่ยน้องวีสร้างสรรค์ขึ้นมายังไงครับผมเอาปลาแซลมอนไปกรุงฟรีโดยใช้เครื่องซูวีเพื่อรักษาอุณหภูมิครับผมเสิร์ฟคู่กับซอสพีพูเลครับแล้วก็ซอสซาวครีมพิกเกิลแล้วก็คัมโบเบคอนที่เพิ่มเนื้อสัมผัสครับเป็นเรียนมาจากไหนครับเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อสอนครับคิดว่าปลาแซลมอนเนื้อขนาดเป็นไงครับสุกกำลังดีครับสุกกำลังดีเป็นยังไงครับเป็นเนื้อสีชมพูครับมาดูกันนะครับว่ามันจะชมพูอย่างที่วีพูดหรือเปล่าคิดว่าไงเนี่ยมันค่อนข้างสุกน้อยไปครับแซลมอนชิ้นนี้นะครับใส่เข้าในปากแล้วมันละลายในปากเลยครับบอกได้เลยว่าจานนี้เนี่ยผักชีลาวที่เสิร์ฟมาด้วยพร้อมกับถั่วลันเตาหวานมันเข้าด้วยกันได้ดีทานคู่กับเบคอนมันช่างอร่อยเหลือเกินวีอายุเท่าไหร่ครับ9ขวบครับ9ขวบทำอาหารได้แบบนี้เหรอครับเก่งมากครับมั่นใจจานนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 99% ครับและอีก 1% ไปไหนอะครับจืดนิดนึงงั้นเดี๋ยวป้าจะลองชิมเด็ก9ขวบอะไรทำแซลมอนโดยเทคนิค2อันมาซ้อนกันตุ๋นในน้ำมันคือกองฟรีในเครื่องซูวีในอุณหภูมิที่ถูกต้องปลาสุกกำลังดีเบคอนและรสชาติของถั่วลันเตามันช่วยชูรสของแซลมอนได้พอดีวีคะจานนี้ไม่ต้องห่วง 1% นั่นเลยวีเอาไป 100% เลยค่ะดีใจไหมดีใจครับขอเย้3ทีโอ้โหเฮลิโคเนีย